สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Who Where Were เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงเคยมีปัญหานะฮะสำหรับการพูดโทรศัพท์แล้วจะต้องสะกดตัวอักษรภาษาอังกฤษเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจตรงกันกับที่เราพูดหลายๆครั้งเราพูดตัว S แต่ฝั่งตรงข้ามเข้าใจเป็นตัว H หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไกลตัวแต่ความจริงแล้วมันใกล้กว่าที่เราคิดนะครับแม้แต่ผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่พนักงานจากธนาคารเนี่ยโทรมาขอยืนยันตัวสะกดของชื่อของผมเองเนี่ยบนบัตรเครดิตให้เขาฟังซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยต้องกลับมาสนใจกับเรื่องแบบนี้ส่วนที่มาของ NATO Phonetic Alphabet เนี่ยมาจากการทหารครับเพราะว่าการสื่อสารในสนามรบเนี่ยเสียงรบกวนค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นการใช้คำสั่งเนี่ยถึงผิดพลาดไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมลองนำบางส่วนของตัวอย่างมาให้ฟังกันนะครับ AK-47s and RPGs. How copy? I say again, line Yankee 20 Bravo Tango Romeos 525 639. How copy? เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มคุ้นกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญภาษานี้เป็นภาษามาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ โดยถูกกำหนดโดยสมาพันธ์โทรคมนาคมสื่อสารนานาชาติได้ตั้งมาตรฐานการใช้ตัวอักษรให้เหมือนกันทั่วโลกตามแบบฉบับของนาโต้งั้นเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวอักษรเลยนะครับเริ่มจากที่ตัว A Alpha B Bravo C Charlie ที่เป็นชื่อคนนะครับ Charlie Chaplin D Delta ที่แปลว่าสามเหลี่ยมครับ E Echo ที่แปลว่าเสียงสะท้อน F Foxtrot เป็นการเต้นรำจังหวะหนึ่งนะครับเรียกว่าจังหวะ Foxtrot G Golf H Hotel Iอินเดียประเทศอินเดียนะครับ J จูเลียตชื่อคนนะครับโรมิโอจูเลียตครับ K กิโลกรัมที่แปลว่าน้ำหนัก L ลิมาเป็นชื่อเมืองในประเทศเปรูนะครับ M ไมค์ชื่อคนครับไมค์ไทสันครับ N November เป็นชื่อเดือน O ออสการ์จำไว้เลยนะครับประกาศรางวัลออสการ์ครับ P พาก็คือพ่อนั่นเองนะครับ Q ควีเบกเป็นเมืองหนึ่งในประเทศแคนาดาครับ R โรมิโอก็เป็นชื่อของพระเอกในเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตนะ S เซียร่าเนี่ยจะหมายถึงเทือกเขานะครับ T แทงโกจังหวะเต้นรำแทงโก้นะครับ U ยูนิฟอร์มที่แปลว่าเครื่องแบบ V วิกเตอร์นี่เป็นชื่อคนอีกแล้วนะครับ W วิสกี้อันนี้เมากันเลยทีเดียว X เอ็กซเรย์รังสีเอ็กซเรย์ครับ Y ยังกี้ทีมนิวยอร์กยังกี้ครับ C ซูลูหมายถึงชนเผ่าซูลูค
ครับและท้ายคลิปนี้ผมก็ฝากตารางไว้ให้เพื่อนๆเอาไปฝึกท่องกันให้ขึ้นใจนะครับครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบ๊ายบาย